ในการสอบถอยนะครับแทง45องศานะครับกว้างนะผมให้โอกาสมันกว้างสามารถแต่งได้ไม่ได้แล้วไม่มั่นใจให้ลงมาดูครับ